โชว์ที่3ของ EP ที่4นี้เป็นของคุณแม่ไฮยาเรนซึ่งนางเป็นคนเลือกเองว่านางจะปิดท้ายจ้าซึ่งก็ไม่น่าจะมีใครเถียงนางได้เนาะใช่เพราะว่านางก็ดูเหมาะสมกับการเป็นโชว์ปิดท้ายตั้งแต่อันแรกแล้วสเตจแรกแล้วก็ได้แหละไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกันเลยดีกว่าทำไมฉันพูดเป็นพันกันนะตุดุงไปจ้ะโอ้ยอีแม่นางเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะนางไปเรียนเก่าโคตรโหดความพุ่มเทอุ้ยชนะไปเลยอยู่ตรงมูนด้วยปะใช่กลมว้าวเป็นคอนเซปต์ของวูน่านะโอ้ใช่ใช่ใช่สีโอ้นั่งไปได้ยังไงวะนั่นเดี๋ยวสิชุดนางมีเขาเหรอใช่แคทวูแมนเด้อว้าวแดนเซอร์ใดๆลอยมาเลยจ้ะโอ้ยว้าวใช้แสงได้ดีมากเลยเหมือนในหนังจริงๆแบบว่าที่จะแบบเวลาที่แบ็คกราวด์ข้างหลังตึกมาใดคิดดูเพลงสำหรับ2 คนเด้อโอ้โหมันเป็นแบบคนละฟิลเลยพอเขาร้องแล้วแม่เท่มากคือแบบสีหน้ามันคอนสิสเทนต์มากมันแบบมันต่อเนื่องมากว้าวมันถูกต้องมันดูถูกต้องหมดใช่อันนี้ไปจ้าสีหน้าแดนเซอร์เยอะกว่าลูน่าทั้งวงอีกรวมกันโอ้ยว้าวพีมากราฟิกเพิ่งมาสังเกตเชี่ยจะไม่ชนะได้ไงวะทำให้คุณเป็นแบบหยดน้ำเกาะว้าวเสียงดีมากแสงไม่เลดี้เลยเซอร์คูลเลชั่นไม่ยากเลยนะเดินเป็นสี่เหลี่ยมเลยใช่นี่ชอบความแบบเป็นไฟแล้วมันแบบมีถ่ายผ่านเปลวไฟมันเป็นแบบบึ๊บก่อนหน่อยว้าวแม่นี่ไง Fairy Ending ใครจะใครล่ะก็แม่สิ
โอ้คนบอกว่าฟูเยี่ยวมากแม่โอเคอยากพูดฉันรู้อยากพูดดีไปเล เลย ใช่ก่อนนะโอเคก็คือโอเคนางครบเครื่องมากแบบโอ้ดีมากทั้งร้องทั้งแรปทุกอย่างดีมากแล้วก็ใช้สเตจได้ดีตั้งแต่เปิดมาแล้วก็แบบเล่นกับเปิดมาที่เป็นห่วงห้อยใช่ไหมแล้วก็เล่นกับน้องมูนด้วยน้องมูน น่ารักดีมากชอบแล้วรู้สึกว่านางด้วยความที่นางอยู่คนเดียวอะแต่นางเอาอยู่มากๆอะแล้วเหมือนตอนที่มันเริ่มตอนแรกด้วยความที่แบบนางอยู่คนเดียวแล้วกล้องมันต้องแพนนางไปตลอดอะเหมือนตอนที่ตอนแรกนางอยู่สเตจนอกแล้วก็ต้องเดินอ้อมไปสเตจในแล้วแบบกล้องก็แพนตลอดนางก็แบบเหมือนคีปคน engage ด้วยกันที่แบบเล่นสีหน้านู่นนี่นั่นอะแล้วคนก็ยังแบบจ้องแบบ amaze นางกับนางได้อะรู้สึกว่าเก่งมากแล้วก็สีหน้าดีสเตจดีมากกราฟิกไม่มีพร็อพเยอะมีพร็อพแค่อันเดียวตอนห้อยลงมาที่เหลือก็เป็นกราฟิกดีชอบความที่แบบไล่จากสตอรี่แรกแบบสตอรี่ throughout the แบบ throughout เพลงทั้งหมดอะแบบด้วยตึกความที่เป็นตึกข้างหลังอะเหมือนเล่นสีเล่นสตอรี่อะไรได้ดีอะแล้วก็ชอบlayout ของแดนเซอร์ตลอดทั้งเพลงอย่างแบบเหมือนตอนจบอะไรเงี้ยด้วยความที่นางอยู่คนเดียวแต่นางก็สามารถทำให้ตัวเองเด่นที่สุดได้โดยการแบบเป็นสามเหลี่ยมให้ตรงกลางเขาจัด geometry ของลายต่างๆแบบสวยอ่ะใช่มันเป็นระเบียบแล้วมันชาร์ปอ่ะนึกออกไหมคือด้วยความที่อย่างชุดก็เหมือนกับแดนเซอร์อ่ะแต่ว่านางก็ทำให้ตัวเองพอปอัพขึ้นมาได้ดีมากๆอ่ะใช่ดีอ่ะชอบจังแล้วก็เหมือนเดิมเลยเหมือนครั้งก่อนก็คือเหมือนมาดูคอนเสิร์ตจริงฉันสงสัยว่าเขามาแข่งทำไมวะเหมือนเขาจะรู้ว่าเขาจะชนะอยู่แล้วเขามาแข่งทำไมวะนึกออกไหมก็แบบเอาไปแดกเลยจ้ะโอเคประมาณนั้นเนี่ยเราคิดว่าสตอรี่ของเขาอะคงคอนเซ็ปต์ตั้งแต่แรกจนถึงจบได้ดีมากๆแบบทั้งกราฟิกทำทุกอย่างแบบเขาทำได้ดีแล้วก็ชอบตอนที่เขาห้อยลงมาฉันสังเกตว่าส้นรองเท้าเขาอะต้องแตะใช่ทั้งสองคือแบบคือซัพพอร์ตอันนั้นคือแบบโหทำได้ไงวะคือนั่งปกติอะก็ลำบากแล้วอะเรารู้เลยว่ามันนางเจ็บเว้ยเพราะว่าแน่เลยอะฉันดูเบื้องหลังนางคือแบบนางเจ็บนะที่แบบไปเพราะว่านางไม่เคยไงแล้วก็แบบว่ามันต้องเจ็บอยู่แล้วเพราะนั่งบนไอ้เนี่ยต้องทิ้งน้ำหนักทั้งหมดนั่นแหละก็ตอนสลิงลงมาก็ต้องแบบแอนตัวใช่ไม่แล้วคือเรารู้ว่าเขาไม่ได้เป็นเราเข้าใจแหละว่าเขาไม่ได้เป็นคนใช้เล่นห่วงอันนั้นเป็นประจำอ่ะแต่แบบเขาไม่ได้มันจะมีอย่างคนเล่นอันเนี้ยมันจะเป็นจังหวะที่ถ้าสมมติเราขยับตัวไอ้ลิงฮูปมันจะแบบมันจะหมุนอะหมุนเป็นแบบติ้วอย่างนี้เลยเว้ยแล้วเขาคือตอนที่นางซ้อมคือนางแบบเวียนหัวตอนที่มาลงมาแล้วแต่ว่าเหมือนเขาหาทริคโดยการที่อาจจะช่วยให้แดนเซอร์ช่วยจับอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ดูไม่แอคเวิร์ดอะมันดูแบบมันดูว่าฉันเคยใช้อันนี้จริงๆทั้งที่อันนี้คือครั้งแรกของกูอะไรอย่างเงี้ยคือเลิศเด้ออันนี้ก็คือการเล่นที่แบบมันแปลกประหลาดแต่มัน powerful มากๆสำหรับการที่เขากล้าที่จะเล่นอะไรแบบเนี้ยแต่เรารู้สึกว่าตอนแล้วก็อันนี้อีกอย่างนึงเรื่องแดนเซอร์เรารู้สึกว่าสเตจเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรlayout arrangement ของแดนเซอร์ดีกว่าสเตจแรกแต่สเตจแรกแอบลกไปบางจุดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบชาร์ปอ่ะชาร์ปดีแต่มันคมอ่ะแดนเซอร์อ่ะดีตั้งแต่แรกจนจบเลยไม่มีขวางไม่มีลกไม่มีอะไรเลยเราว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคน respect คนอื่นมากเลยนะตอนที่เขาแสดงจบอ่ะเขาพูดว่าขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์ด้วยอ่ะเรารู้สึกว่าแดนเซอร์มันคือแบบมันก็กลัวเสริมมันเป็นทีมของเขาเลยเป็นซัพพอร์เตอร์ของเขาอ่ะมันเหมือนเขามี relationship ที่ดีต่อกันเพราะว่าคนปกติเราเวลาคนที่ชนะQueendom อ่ะมันจะมี privilege สำหรับคำถัดไปคือนางได้กินอาหารดูหลาหมาเห่าแล้วด้วยนางก็เรียกแดนเซอร์มาความเอ็นดูนั่นแหละคือแดนเซอร์ดีมากคือ energy อ่ะเท่ากับคนร้องอ่ะมันไปด้วยกันมันเป็นภาษาเดียวกันทั้งหมดแล้วแบบชอบตอนแมวไต่มาอันนั้นคือแบบโคตร powerful เลยใช่แล้วคือแบบเหมือนเขาแบบเราคิดว่าแดนเซอร์กับเขาอ่ะกับไฮโอลินอ่ะเขามีความเป็นมัน connect
มันคอนเนคกัน เป็น นะไม่รู้อะ เป็นแบนด์เมดอะมันเป็นแบบ อืม เพื่อนอยู่ในวงเดียวกัน อ๋อ มากกว่าที่จะแบบเป็นแดนเซอ เป็น ร์ แดนเซ กั อบ ร์เฉยๆ นึกออกป่ะมันดูไม่ มัน ซับ ไม่ เร ขั ต ด อะมันดูไม่แบบซับเรตแล้วมันแบบ ดูเหมือนมันมาด้วยกันเหมือนกินนอนอยู่ด้วยกันเหมือนวงทั่วๆไปอะเหมือนวงไอดอลทั่วไปนึกออกไหม อืม เรารู้สึกว่ามันดูเจ๋งแล้วพอแบบเขามาโชว์ด้วยกันอะมันดูสนุกมันดูกลมกลืนมันดูแบบ energy มันเท่า เหมือนมาเล่นที่คอนเสิร์ตนั่นแหละ ใช่ ที่ ทั้ บ ง อก ที่แบบทั้งที่แบบไม่ได้กินนอนอยู่ด้วยกันเหมือน เออ เข้าใจไหมอธิบายไม่ถูกอะ เอ แต่แบบ อ จะชอบอะแล้วแบบ ใช่ ตอนที่นางลงมาโหนซิงลงมามันจะมีเรีแอคชั่นของคนดูแบบคือเสียงว้าวขึ้นมาทั้งหอทั้งแบบอันเนี้ยคือแบบว้าวอย่างงี้กูก็ดูก็แบบว้าวมากๆอะแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเขาแอบเปลี่ยนเสียงให้หยาบขึ้นแต่มันหยาบแล้วแบบ เหมือนเขาเปลี่ยนวิธีร้องของเขาให้มันแบบมันหยาบแต่มันมีความ powerful ของเขาอยู่อะแบบอันนี้แบบนับถือเขามากเพราะปกติเสียงเขาจะแบบออกแบบ เราคิดว่ามันจะแหลม ไม่แต่ว่าสเตจที่แล้วอะเขาเสียงเขาไอ้นี่หน่อยมีปัญหานิดหน่อยเขาเจ็บคอหรือสักอย่างแต่รู้สึกว่าเขาร้องดีกับสเตจที่แล้วด้วย ๆใช่การใช้เสียงการใช้ไอ้นี่ได้ดีมากชอบ มันรู้สึกมันกลมกล่อมกว่าอันนั้นมันบางจังหวะรู้สึกว่าเสียงเขาแห้ง ใช่ ตอนอันที่แล้วนะนั่นแหละ ใช่ แต่ว่าอันนี้มันดูแบบ อันนี้ แล้วคือนางมิกซ์เพลงเองไงคือเรารู้สึกว่าเขาแบบประสบการณ์เขาเยอะมากแล้วเขาแบบเขารู้อะไรหลายๆอย่างมากเขานั่งในห้องอัดเองแล้วเขาก็แบบท่อนประมาณแบบ3 คำมั้งนางเปลี่ยนประมาณกี่รอบไม่รู้คือนางก็มิกซ์แล้วแกเคยเห็นเวลาเราตัดต่อไหมมันจะมีแบบนางมันแบบเขาเรียกว่าไอ้บาร์ที่บอกว่าเสียงเขาแบบตึ๊ดๆๆๆแบบหลายเวอร์ชันมากอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหเยี่ยมคือเขาลงมือเองแล้วเขาแบบดีไซน์เสร็จเขาดูสนุกมากอ่ะคือขนาดเราดูยังรู้สึกแบบต้องขนาดไหนวะถึงจะแบบว่าทำอะไรอย่างนี้อ พ อ วก กมาก รา ได้ ฟิกเขาก็ทำเองใช่ปะ ไม่อาจจะไม่แบบเป็นคนอาจจะไม่ได้แบบ Photoshop เองหรือว่าอะไร อาจจะใส่ไอเดีย อาจจะแบบ ไป อันนี้มีเล็บนี่อยากได้แบบนี้แบบนี้ก็คง แต่ว่า ให้แบบ ชอบตอนที่เปลี่ยนเป็นน้ำมากคือเขาเปลี่ยนมูดร้องไปอันนั้นแล้วก็แบบ แล้วก็เปลี่ยน แบบน้ำเกาะกระจกอะ น้ำกับกระจกอันนั้นนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นมูดร้องแล้วแบบร้องแบบช้าลงอ่ะแล้วมันก็แบบมันเข้ากับธีมข้างหลังเขาทุกอย่างเลยอันนี้ชอบ แล้วอย่างหนึ่งที่พูดอะไรวะ circulation อะแบบการเดินของเขามันไม่แบบ มันไม่ขัดนะ ไม่มันไม่ขัดแล้วมันง่ายอะแล้วมันเข้าใจง่ายแล้วมันแบบก็ยังก็คมเหมือนเดิมอะคือน้ำ simple แต่ ก็คือเดิมเป็น powerful สี่เหลี่ยมแล้วแหละแค่เดิมเป็นสี่เหลี่ยมไม่แบบย้อนกลับไปย้อนกลับมาหรือทำให้มันยุ่งยากนึกออกไหมแล้วมันดูเข้าใจง่ายอ่ะ แต่เขาอยู่คนเดียวอ่ะความเปลี่ยนกล้องอ่ะเขาก็ยังแบบเหมือนเขามีหลายคนในเวทีอ่ะเวลาเปลี่ยนกล้องอ่ะอันนั้นดีมากอ่ะเหมือนเขาเดินไปแต่ว่าเป็นแบบมันเขาตามก็ใช่เราแอบรู้สึกว่าบางโชว์อ่ะเขาเรียกอะไรคนโชว์อ่ะมีสตรักเกิลกับการหากล้องอยู่เหมือนกันใช่แต่อันนี้ดีมากเปลี่ยนเวลาเปลี่ยน transition ไปหาเขาก็แบบเหมือนพอเขาเดินไปอีกที่ก็เหมือนเขาเหมือนกล้องแพนไปหาอีกคนนึงแต่ว่ามันเป็นเขาคนเดียวอ่ะแบบอ้าวดีชอบโดยรวมดีใช่ทันกล้องดีมากดีเขามาแข่งทำไมวะฉันงงน้อง PGT ด้วยใช่อันดีมากใช่อันนั้นเอา PPT มันมิกซ์ใช่ซึ่งเอามาแบบนิดนึงเลยแล้วได้ยินแล้วก็แบบว้าวเลยนะมัน amazing แต่ว่าไม่ได้ร้องว่ามันเป็นแบบแบ็คกิ้งแท็กแล้วว่าแบบแต่ก็เลิศดีแต่ว่าแบบแดงเนี่ยมันดีอ่ะแล้วมันแบบเหมือนเพลงทั้งเพลงเขาแบบเป็นพุ่งได้ดีมากเป็นพีคจุดพีคได้ดีมันพีคแบบมันขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็แบบมันพอดีอ่ะมันไม่เหนื่อยเกินไปแล้วมันก็ไม่เบาเกินไปอ่ะความประสบการณ์เนาะแกเก่งมากเก่งเลยวะฉันยังสงสัยทุกวันอยู่ว่าแม่ไม่แข่งทำไมจ๊ะแม่แข่งทำไมก็มีอีกอย่างคือการเล่นกับคนดูของนางอ่ะใช่แล้วแบบคนดูแบบ engage ดีมากตบมือก็คือคนมาดูอ่ะมันคอมเมนต์มันมีเชิญไอดอลมาดูด้วยใช่ไหมก็จะมีคราวนี้มีอะไรนะเล่าให้ฟังเพนทากอนมี The Boys มี AOA มี J-Idol แล้วก็มี J-Idol คือหลายๆคนอ่ะในนั้นอ่ะแบบลุกขึ้นแบบตบมือให้นางเลยแบบคือขนาดนี้ก็ต้องยืนจ่าเหมือนเขายืนบนเก้าอี้หรืออะไรสักอย่างหรือว่ายืนแค่บนพื้นไม่แน่ใจนั่นแหละแต่แบบแม่เอามงไปเฉยหลุดหลุดใดๆเก่งอ่ะเก่งดีมากเป็นการปิดท้ายที่ดีมากๆคือเลือกถูกอ่ะคือนางไม่ควรจะแบบไม่ควรแข่งไม่ควรแข่งนางควรจะแบบเป็นแบบโชว์พิเศษจากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชนะ
ชนะ พูด ยังไง อีก ก็ กี่ ชนะ รอบก็จะชนะ แต่นางก็แอบแบบกดดันนะแต่ว่ายังไงอ่ะเราว่าเขาประสบการณ์เยอะแล้วเขาดูชิลแล้วเขาดูแบบ แต่เขาเข้าใจพอยต์เวลาที่เขาได้โจทย์ เข้าใจ ม assignment เขาเข้าใจ ใช่ไหม assignment ตลอดแล้วเขารู้ว่าคนดูอ่ะต้องการ ต้องการ อะไร อะไร แล้วก็ทำได้ทั้งโชว์อ่ะมันเป็นแบบมันเอาคนดูอยู่อ่ะเขาเก่งอ่ะ โคตรเก่งคุณแม่อ่ะสำหรับคุณแม่ไฮโยลินเนาะโอ้ยอวยพูดจะอวยยังไง อวยไม่ได้ ฉันหาจุดบอดเขาแบบ ไม่ได้เลยอะ ไม่ แก ได้แต่มันก็แบบตอนลงเข้ามาแอบวืดดูเหมือนวืด เอ นิดนึง อ อะแต่แบบ ก็แบบ มัน มัน ก็ นิด มัน เดียว เนียนอ่ะ มันนิดเดียว มันก็เป็น อะไร แค่ อย่างงี้ย accident หนึ่งที่แบบเกิดขึ้นอะแต่ว่า การแสดงไม่ร้อย มันก็ครั้งแรกของเขาด้วยเนาะ เก่งอ่ะ เก่ง อ่ะสำหรับEP สี่ 4สเต็ปที่2อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะแต่ว่าเราจะทำวันนี้ใช่ไหมเราจะทำจัดลำดับ คราวนี้จะมาลองจัดเอาของเรากันเองเนาะ1-6อันนี้ก็นั่นแหละฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ